เซฟโซนที่ดีที่สุดคือที่ที่อยู่แล้วมีความสุขมากที่สุดได้เป็นตัวของตัวเองได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักและไม่คาดหวังอะไรจากคนอื่นแค่นี้มันก็คือความสุขมากแล้ว